ไม่มีคนอยู่บ้าน เป็นไงอะStable Whip เซ็นเซอร์กันขโมยทุกกระจกที่มาพร้อมไซเรนดังลั่นถึง110 เดซิเบลตัวนี้ก็จะมีมาให้2สีนะคะสามารถเลือกใช้ตามความต้องการได้เลยค่ะด้านข้างของ Stable Whip นะคะก็สามารถที่จะมาปรับระดับแรงสั่นสะเทือนได้ถ้าปรับระดับสูงสุดเนี่ยก็จะทำให้แค่โดนกระจกนิดเดียวเครื่องก็ดังแล้วค่ะแต่ว่าถ้าปรับระดับต่ำสุดนะคะต้องใช้แรงทุบมากๆถึงจะดังค่ะตั้งก็ง่ายมากๆแค่ใส่ถ่านติดกาวแล้วก็แปะลงไปอย่างเงี้ยจบที่เลิศสุดๆก็คือมีแจ้งเตือนบนแอปด้วยนะโดนทุบกระจกเมื่อไหร่ก็คือรู้เลยทันที